หมู่เกาะสุรินทร์เคยได้ยินมานานละว่าที่นี่เป็นแหล่งปะการังน้ำตื้นที่สวยที่สุดในประเทศไทยเราจึงอยากมาให้เห็นกับตาว่ามันสวยจริงๆอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าการเดินทางไปยังหมู่เกาะสุรินทร์จากอำเภอคุระบุรีน่าจะเป็นการเดินทางที่ใช้เวลาน้อยที่สุดเราจึงเลือกพักในตัวอำเภอซึ่งห่างจากท่าเรือไปประมาณ14กิโลเมตรและในตอนเช้าก่อนจะเดินทางไปยังท่าเรือเราก็แวะที่ตลาดนางย่อนเพื่อรับประทานอาหารเช้าและหาซื้อของกินขึ้นไปกินบนเกาะซึ่งอาหารที่นี่อร่อยมากและราคาไม่แพงเลยค่ะมาจ่ายตลาดก่อนลงเรือนะคะของกินถูกมากเลยอันนี้100 บาทค่ะเราใช้บริการเรือข้ามฟากของบริษัทซาบิน่าทัวร์ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ตรงข้ามที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งหากใครนำรถส่วนตัวมาก็สามารถนำรถมาจอดไว้ที่ในอุทยานได้เลยค่ะโดยเรือจะออกวันละ2เที่ยวคือรอบเช้าออกจากฝั่งเวลา 9 โมงและรอบบ่ายออกจากเกาะเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งใช้เวลาโดยประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะในการเดินทางไปเนาะเมื่อเรามาถึงยังอ่าวช่องขาดก็ต้องเปลี่ยนมานั่งเรือหางยาวเพราะเรือใหญ่ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้เพื่อเข้าไปยังหาดไม้งามซึ่งเป็นที่พักลานกลางเต็นท์ของอุทยานที่เราได้ทำการจองไว้ล่วงหน้ามาแล้วสำหรับอ่าวช่องขาดก็มีที่พักเป็นบ้านแบบเป็นบ้านพักของอุทยานมีร้านสวัสดิการร้านอาหารโดยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่ซื้อทัวร์แบบวันเดย์ทริปจะมาพักรับประทานอาหารเที่ยงและพักผ่อนระหว่างไปดำน้ำตามจุดต่างๆรอบเกาะเรานั่งเรือหางยาวมาประมาณ10 นาทีก็มาถึงยังหาดไม้งามหลังจากลงเรือแล้วจะต้องเดินเท้าผ่านไปอีกด้านหนึ่งของชายหาดเป็นระยะทางประมาณ200 เมตรก็จะถึงบริเวณลานกลางเต็นท์ทั้งอ่าวช่องขาดและหาดไม้งามมีสิ่งอำนวยความสะดวกคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสวัสดิการร้านอาหารห้องน้ำหรือไฟฟ้าต่างกันตรงที่อ่าวช่องขาดมีบ้านพักส่วนหาดไม้งามจะเป็นพื้นที่กางเต็นท์จะเช่าเต็นท์ของทางอุทยานหรือจะนำเต็นท์มาเองก็ได้ส่วนไฟฟ้าจะมีให้ใช้แค่เวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าเท่านั้นประกอบอาหารยกเว้นโซน10สามารถประกอบอาหารได้เราไปดูโซน10กันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงโอเคตอนนี้เราก็มาถึงโซน10แล้วนะคะโซน10เป็นโซนที่อนุญาตให้ประกอบอาหารได้ค่ะเข้ามาดูกันว่าโซนประกอบอาหารเป็นยังไง เ
ห้องน้ำที่นี่มีหลายจุดค่อนข้างสะอาดและไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์มากนักหลังจากที่เราจัดแจงเรื่องเต็นท์ที่พักเช่าแผ่นรองนอนหมอนและผ้าห่มเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาออกไปดำน้ำในรอบบ่ายซึ่งการซื้อทัวร์ดำน้ำที่นี่จะแบ่งเป็นรอบเช้าและรอบบ่ายค่าบริการอยู่ที่200 บาทต่อรอบต่อคนและบริเวณรอบๆหมู่เกาะสุรินทร์ก็มีจุดดำน้ำอยู่หลายจุดเลยทีเดียวจุดดำน้ำรอบๆหมู่เกาะสุรินทร์เราว่ามันสวยสมคำร่ำลือจริงๆน้ำที่ใสราวกับกระจกก็ทำให้สามารถมองเห็นปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้น้ำได้อย่างชัดเจนหากใครไม่ชอบกิจกรรมดำน้ำดูปะการังก็สามารถพักผ่อนชิลๆริมชายหาดนักท่องเที่ยวที่มาพักบนเกาะสุรินทร์บางคนก็มาพักหลายวันบางคนมาอยู่เป็นอาทิตย์บางคนก็มาอยู่เป็นเดือนหรือหลายเดือนก็มีเจอนักท่องเที่ยวอัธยาศัยดีหน่อยเขาก็ชวนเราเล่นด้วยหรือเป็นเราเองนี่แหละที่ทำตัวเนียนๆขอจอยกับเขาไปด้วยเลยตรงนี้จะเป็นตอนน้ำลงนะคะถ้าเกิดว่าเป็นตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยน้ำก็จะเต็มตรงนี้เลยเต็มตรงฝั่งตรงนี้ค่ะจะมองไม่เห็นโขดหินเลยแต่ตอนนี้น้ำลงนะคะเราสามารถเดินไปถึงโขดหินได้เลยค่ะข้างล่างนั้นจะเป็นแนวปะการังทั้งหมดเลยนะคะซึ่งจะสามารถมองเห็นได้เวลาที่น้ำลดและเราไม่ควรจะลงไปเหยียบเขานะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเหยียบโดนต้นปะการังซึ่งจะทำให้เขาเสียหายได้ค่ะ ร้านสวัสดิการบนเกาะจะมีอาหารตามสั่งซึ่งจะเป็นอาหารจานเดียวหรือสั่งเป็นกับข้าวเป็นเซตก็ได้ราคาค่อนข้างแพงตามแบบฉบับอาหารบนเกาะแต่ก็เป็นราคาที่เรารับได้เพราะต้องเอาวัตถุดิบมาจากฝั่งแต่ก็ให้ปริมาณเยอะมากอย่างข้าวผัดจานเนี้ยเราต้องแบ่งกับเพื่อนคนละครึ่งเลยนอกจากนี้ก็ยังมีบริการเตาถ่านซึ่งเราสามารถซื้อขนมปังมาปิ้งได้
ในเช้าของวันถัดไปเราตั้งใจจะไปดำน้ำรอบเช้าแต่ดูเหมือนว่าฝนฟ้าจะไม่เป็นใจให้เราออกไปดำน้ำอีกครั้งท้องฟ้าที่มืดครึ้มและฝนที่ตกลงมาปล่อยๆทำให้เราตัดสินใจพักผ่อนอยู่ในเต็นท์ซ้ำร้ายไปกว่านั้นเราดันทำซิมการ์ดกล้องถ่ายรูปหายไปภาพถ่ายและคลิปวิดีโอบางส่วนที่ยังอัปโหลดไม่เสร็จก็หายไปพร้อมกับซิมการ์ดอันนั้นแต่ถ้าเรามัวไปโฟกัสแต่สิ่งที่หายไปก็คงจะทำให้เรามองข้ามสิ่งที่ยังเหลืออยู่เราจึงใช้เวลาในช่วงเช้าของวันนั้นดำน้ำดูปะการังและเล่นน้ำอยู่หน้าบริเวณชายหาด